การให้ใบเหมือนกันก็คือตามบีบเลยเสร็จก็เลยต้องปล่อยไว้ก่อนมันก็จะมีการหมักบ่มพ่ออีกแขนเอานานๆนิดนึงไหมเอามาพี่ ให้เหมือนข้าวเปลือกอะแค่เดียวน่าจะดูเหมือนแตกต่าง อ๋อ before after มาพบกับพวกเราได้ที่คอร์สชานะคะ3 วัน 2 คืนค่ะ ครับ สวัสดีครับ